ตัวต่อไปฮิโตมิใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวน้องเก่งแค่ไหนและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีสปอยหลุดออกมาจากโค้ชใช่ไหมซึ่งผมเห็นเนี่ยกำลังมีหลุดกันอยู่ในกลุ่มในตอนเนี้ย ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตู้ต่อไปอะมันจะใช่ตัวฮิโตมิไหมแต่ว่าถ้าตู้ต่อจากน้องทามโมโมะเนี่ยมันเป็นตัวของฮิโตมิแน่นอนนะครับว่าตัวทามโมะเนี่ยมันน่าข้ามเลยสำหรับตัวผมจริงๆกะจะเอามาดันเขียวนิดนึงแต่ว่าถ้ามันเป็นน้องฮิโตมิเนี่ยผมสามารถที่จะเอาน้องฮิโตมิมาทำการขี่จริงเพื่อเร่งดาเมจนะครับไม่ใช่ขี่สิเอามาเชื่อมลิงก์นะครับกับตัวจริงเนี่ย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของดาเมจให้จริงนั้นเป็นตัวแบกได้ทั้งที่ยังไม่มีในส่วนของอาวุธลับนั่นเองเนาะดังนั้นตัวของจิ้งจอกเนี่ยก็เลยน่าจะผ่านไปนะครับสำหรับไอดีผมนะแต่ถ้าเป็นตัวน้องฮิโตมิมาผมก็คงจะสุ่มน้องฮิโตมิเนี่ยเอามาไว้เล่นนะครับคู่กับจริงพร้อมบวกกับบางทีอาจจะสลับเนี่ยเอาไปเล่นทีมแสงเพื่อบูสต์ดาเมจได้อะไรแบบเนี้ยก็จะเอาแบบนั้นเหมือนกันนะ ในส่วนต่อมาเนี่ยตัวละครของมันอ่ะสกิลจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราจะต้องรู้ล่วงหน้าเพราะว่าถ้าเราได้รู้สกิลเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับในส่วนของสกิลของฮิโตมินะครับเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยฮิโตมิจะสร้างลิงก์กับพันธมิตรเนี่ยที่มีพลังโจมตีสูงสุดในแถวเดียวกันในตรงนี้ผมไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่ามันจะสร้างในแถวเนี่ยเป็นยังไง คือในส่วนของตัวสายนักรบแบบเนี้ยอย่างฮิโตมิเนี่ยมันสามารถยืนได้2ตำแหน่งก็คือแถวหน้าใช่ไหมกับแถวกลางแล้วทีเนี้ยถ้ามันยืนได้แค่2แถวอะแล้วมันเป็นตัวที่แบบโยนบัฟอะไปที่แนวแบบด้านข้างหรือว่าไปที่แนวด้านหน้าอันเนี้ยมันต้องดูอีกทีหนึ่งไม่งั้นน่ะถ้าเอาไปเล่นกับทีมแสงแบบเนี้ยมันก็จะไปทับกับตัวของวิเวียนที่บัฟให้เกนบุอยู่ แต่ว่าถ้ามันบัฟในแถวอะที่มันเป็นแนวเฉียงแบบแถวหนึ่งเลยอะในตัววิเวียนไปขี่หัวของตัวเกนบุและตัวนี้ก็สามารถไปยืนแถวเดียวกับเกนบุแล้วก็ไปทำการลิงก์เนี่ยให้กับเกนบุได้เพื่อสร้างดาเมจเพิ่มหรือมีการบัฟพลังโจมตีได้แบบนั้นน่ะบอกเลยนะครับว่ามันน่าจับเอามาจริงๆเลยแต่ทีเนี้ยก็ต้องดูถึงแม้ว่ามันจะทำแบบนั้นไม่ได้สมมุตินะ ก็จะเอามาทำการใช้กับทีมเขียวเอาไว้ลิงก์กับตัวจริงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของดาเมจอะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นนะครับในตัวละครมันน่ะเก่งแน่นอนในระหว่างที่ทำการลิงก์นะครับจะได้รับพลังโจมตีเนี่ยและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น15%ให้แก่ตัวละครกันและกันเมื่อพันธมิตรนะครับได้รับบัฟลิงก์เนี่ยใช้สกิลโจมตีเป้าหมายปัจจุบันทำให้ตัวเองนะครับหรือก็ตัวมันเนี่ย ได้รับในส่วนของบัฟ1สแต็กนะครับแต่ละสแต็กเนี่ยของบัฟจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับเมื่อสะสมถึง20สแต็กเนี่ยจะได้รับเพิ่มเป็น2เท่านั่นเองนะครับในแต่ละสแต็กนะฮะตอนที่ยังไม่ได้อัปดาวเนี่ยจะได้อยู่ที่เกือบ1%หรือให้พูดง่ายๆว่าถ้าสะสมถึง20สแต็กเมื่อไหร่อ่ะมันจะได้ในส่วนของโจมตีและพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ20%และถ้ามันครบเมื่อไหร่มันจะเพิ่มเป็น2เท่าก็ประมาณ40%นั่นเองนะคุณผู้ชม ให้เข้าใจสกิลตั้งต้นมันแบบนี้เลยทั้งตัวมันเองที่ได้นะครับและก็ตัวที่ลิงก์ได้นะในส่วนของการเก็บสแต็กเจ้าตัวนี้นี่เองเนาะหรือมันได้แค่ตัวที่ได้รับในส่วนของบัฟลิงวะไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนั่นเองคุณผู้ชมต่อมานะครับตอนปลดดาวเลเวล2เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้นะครับฝ่ายเดียวกันที่มีบัฟลิงเนี่ยได้รับบัฟนะครับ จะใช้การฟื้นฟู HP เนี่ยเท่ากับ30%ของพลังโจมตีและ30%ของพลังป้องกันซึ่งเมื่อตัวที่เราลิงก์อยู่เนี่ยหรือฝ่ายตัวใดเนี่ยที่มันมีการลิงก์กับตัวฮิโตมินะครับได้รับเนี่ยในส่วนของตัวบัฟซึ่งถ้าเราเอาไปขี่ตัวของพวกเกนบุมันได้รับบัฟบ่อยๆอยู่แล้วมันจะทำการฟื้นฟูนะครับในส่วนของ HP เนี่ย และพลังโจมตี30%ของพลังป้องกันเลยทันทีนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวของฮิโตมินั้นตายยากขึ้นซึ่งมันไม่ใช่ฮีลให้กับไอตัวที่โดนลิงก์นะแต่ว่ามันจะฮีลให้กับตัวน้องนั่นเองเนาะคุณผู้ชมหรือก็คือฮีลเนี่ย30%ให้กับตัวฮิโตมิมันถึงเป็นตัวที่ตายยากของเซิร์ฟเวอร์นอกนั่นเองนะคุณผู้ชมต่อมานะครับในส่วนของ level 3เนี่ย
พลังโจมตีและพลังชีวิตของตนเองเพิ่ม 10% และพลังโจมตีเนี่ย 5%นะครับพลังชีวิต 10%และพลังโจมตี 5%พูดผิดอะทุกครั้งที่ในส่วนของตัวที่เราเนี่ยมีบัฟลิงก์หรือเชื่อมลิงก์ไว้นะครับเข้าสู่สถานะลมหรือก็คือสถานะบ้าคลั่งนี่แหละนะครับจะทำให้ลบเอฟเฟกต์เนี่ยในส่วนของทุกอย่างนะครับจากตัวที่โดนลิงก์อยู่เนี่ยหรือว่าโดนตัวของฮิโตมิเนี่ยเชื่อมลิงก์ไว้นะครับทำให้ในส่วนของภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ควบคุมทุกอย่างในระหว่างที่เรานั้นบ้าคลั่งอยู่ด้วยนั่นเองเนาะลบและทำการป้องกันจากเอฟเฟกต์ในส่วนของตัวการลดเลือดอะไรแบบเนี้ยลดเอเนอร์จีอะไรแบบเนี้ยมันป้องกันได้หมดเลยไอ้แบบว่าที่มันเป็นการเพิ่มเกรดสกิลอัลติเมตอะมันต้องพูดยังไงอะไอ้ที่ว่ามันให้เราใช้สกิลอัลติเมตซึ่งก็จะเป็นพวกทีมมืดอะไรแบบเนี้ยที่มันทำจากเราต้องใช้2แล้วเขาปล่อยในส่วนของการลงโทษมามันจะใช้เป็น3เป็น4แบบเนี้ยมันจะช่วยป้องกันได้ในช่วงระยะเวลานี้นี่เองเนาะดังนั้นนะครับเป็นอะไรที่ดีมากคือในช่วงเนี้ยเราอาจจะมีเกรดพอแต่ว่ามันโดนในส่วนของการเพิ่มจนเราไม่ได้ใช้อะแล้วไอ้สถานะนี้มันเกิดมันก็จะลบให้เราเนี่ยได้ไปเป็นค่าตั้งต้นนั่นเองเนาะแล้วก็ป้องกันนะครับบทลงโทษที่มันจะทำให้เราเนี่ยใช้ค่าสกิลอัลติเมตเพิ่มขึ้นนะครับให้พูดง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งไอ้สถานะลมหรือสถานะบ้าคลั่งเนี่ยมันน่าจะใช้ได้แค่ตัวน้องนะครับและตัวอื่นที่ไม่ได้เข้าสู่สถานะทุกครั้งที่ฝ่ายเดียวกันมีบัฟลิงก์เฮ้ยมันน่าจะรวมถึงตัวน้องด้วยนะก็คือว่าในส่วนของตัวเกนบุอะมันโดนลิงก์อยู่สมมุตินะแล้วตัวน้องอะมันเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งมันก็จะทำให้ทั้งตัวมันแล้วก็ตัวที่ลิงก์อยู่เนี่ยได้รับการล้างนะครับที่เราจะต้องใช้เกรดอัลติเมตเนี่ยค่อนข้างเยอะให้รีเซ็ตนะครับกลับเป็นค่าเริ่มต้นแล้วก็พร้อมกับป้องกันเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่มันมีการบ้าคลั่งของตัวฮิโตมิพร้อมกับตัวของเกนบุที่โดนเชื่อมไว้อะถ้าฮิโตมิบ้าคลั่งตัวเกนบุก็จะอยู่ในสถานะป้องกันนี้พร้อมกันนั่นเองนะคุณผู้ชมเข้าใจชัดไหมผมพูดน่าจะเข้าใจนะ ต่อมานะครับเมื่อเราไปถึง level 7แล้วเนี่ยเมื่อเราสะสมสแต็กครบ20สแต็กแล้วนะครับในส่วนของตัวที่เราลิงก์อยู่เนี่ยจะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ40%เปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากับจำนวน20สแต็กนะครับหากในส่วนของตัวที่เราลิงก์อยู่เนี่ยอยู่ในสถานะลมโบนัสจะเพิ่มขึ้นเป็น80%ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะใช้กับตัวนั้นไม่ได้นะครับตรงที่ว่าไอ้ตัวที่เราลิงก์อยู่อะ มันไม่ได้เข้าสถานะบ้าคลั่งหรือเข้าสถานะบ้าคลั่งไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ปรากฏในส่วนตรงนี้นั่นเองแต่ว่าตัวน้องอะได้แน่นอนนะครับถ้ามันเก็บครบตอนที่เราทำ level 7ไปแล้วหรือเราเอาไปเล่นกับธาตุเขียวอะไรแบบเนี้ยมังกรเขียวอะมันได้ใช้แน่นอนเนาะเก่งอะคือเอามาบัฟแบบเน้นๆน่ะน้องเหมือนเป็นตัวบัฟแล้วตายยากนะครับแต่ถ้าจะหวังในเรื่องดาเมจอันนี้ไม่มั่นใจแต่ในเรื่องการ PVP เนี่ยน้องยืนได้นะครับแล้วก็เก่งด้วยดังนั้นน่าจัดอยู่เหมือนกันเนาะ และสกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลการฟันดาบต่อเนื่องเพื่อบาดปีศาจนะครับในการทำฟันเนี่ยพุ่ง3ครั้งและแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหาย609%ของพลังโจมตีของผู้ใช้แก่ศัตรูครึ่งวงกลมด้านหน้าเป้าหมายโดยให้ความสำคัญกับศัตรูเนี่ยที่ยังไม่ได้ถูกฟันก่อนนะครับเมื่อพลังชีวิตลดลงเราจะฟื้นฟูพลังชีวิตแห่งความโกรธนะฮะก็คือฟื้นฟูในส่วนของไอ้ค่าโกรธนี่แหละนะครับเมื่อเราแบบในส่วนของพลังชีวิตลดลงใช่ปะมันก็จะเก็บค่ากดเหมือนตัวทั่วๆไปที่มันสามารถเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งได้เมื่อความกดเต็มนะครับจะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งซึ่งก็จะให้พูดง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้เลยส่วนสกิลต่อมานะครับในส่วนของสกิลพายุโกลาหลเนี่ยสำหรับสกิลนี้สร้างความเสียหายทางกายภาพ2ครั้งเท่ากับ207%ของพลังโจมตีของผู้ใช้แก่เป้าหมายปัจจุบัน เมื่อเรามีทั้งขวัญกำลังใจและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้จะเข้าสู่สถานะสง่างามขณะอยู่ในสถานะสง่างามนะครับการโจมตี2ครั้งของคุณเนี่ยจะสร้างพายุหมุนที่ศัตรูข้างทางไปยังสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ย275%ของพลังโจมตีของคุณนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้ก็เอาไว้กับใช้ธาตุแสงที่เข้าสู่สถานะเนี่ยสง่างามได้แบบง่ายๆนะครับก็ยังมีสกิลที่ใช้ได้กับธาตุเขียวแบบเน้นๆกับธาตุแสงแบบเน้นๆเหมือนกันเนาะ
ต่อมานะครับสกิลสัญญาณแลกแห่งความวุ่นวายเมื่อโจมตีด้วยการโจมตีพื้นฐานหรือการใช้สกิลโจมตีเป้าหมายใหม่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ650%ของพลังโจมตีตนเองบวกอีก605%ของพลังป้องกันคู่และมอบบัฟพรแบบสุ่มให้กับตัวเองและในส่วนของฝ่ายเดียวกันเนี่ยที่มีบัฟลิงก์ก็คือมันจะมอบพรเนี่ยให้กับตัวเกนบุได้ว่ะเอามาลิงก์ได้นะถ้ามันลิงก์แล้วไม่ทับกับวิเวียนนะคุณผู้ชมและสกิลสุดท้ายสกิลต่อมานะครับในสกิล4ทัวร์ในยุคสมัยที่วุ่นวายใช้พลังชีวิตปัจจุบัน10%ผลักเป้าหมายปัจจุบันเนี่ยถอยหลังและฟัน4ครั้งสร้างความเสียหายทางกายภาพร่วม700%ของพลังโจมตีของผู้ใช้และทำให้ลดความเสียหายลง30%ซึ่งมันทำให้ตัวมันเองลดความเสียหายหรือว่าทำให้เขาได้รับ damage ความเสียหายลดลงน่าจะเป็นบัฟให้กับตัวเองนะครับในระยะเวลา8วิซึ่งก็จะเป็นบัฟแบบว่าลดความเสียหายคือมันยืนได้มันปล่อยพรดีอะต้องพูดแบบนี้เนาะดังนั้นตัวละครมันค่อนข้างเก่งถามว่าถ้าเราเล่นทีมอื่นๆเราจะเอาน้องมาดีไหมคือเอาจริงๆก็เล่นได้นะเว้ยไม่ว่าเราจะเอาน้องไปขี่ใครอะมันก็ค่อนข้างได้รับในส่วนของพลังโจมตีขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ว่าถ้าตรงกับสายมันนิดนึงมันก็จะดียิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ในส่วนของทีมเขียวสมมุติว่าใครมีจริงแล้วนะครับคุณสามารถที่จะเอาตัวฮิโตมิเนี่ยไปทำการเร่งประสิทธิภาพให้กับตัวจริงได้โดยการขี่จริงหรือทำการลิงก์กับจริงจะขี่ทำไมนะครับลิงก์ก็พอส่วนในส่วนของทีมแสงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาน้องอะไปทดลองว่ามันจะสามารถลิงก์ให้กับตัวของเกนบุอะโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนกับตัววิเวียนได้ไหมแต่ว่าถ้ามันยืนในแถวเดียวกันแน่นอนนะครับว่าถ้ามันยืนกัน3ตัวมีตัวของฮิโตมิแล้วก็มีตัวของเกนบุนะครับมีตัวของวิเวียนมันมีพลังโจมตีสูงที่สุดอยู่แล้วดังนั้นมันก็จะไปลิงก์อะดิเราไม่สามารถเลือกลิงก์ได้อะมันต้องไปวางในแถวเดียวกันใช่เปล่าถ้าเอาวางแล้วมันเลือกได้อะมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะแต่ทีนี้ตัวน้องเนี่ยมันก็อยู่ในตัวที่ต้องพูดว่ามันเป็นตัวที่เลือกโจมตีค่อนข้างสูงนะครับมันก็จะทำให้ตัวของวิเวียนน่ะมาขี่น้องแน่เลยเพราะว่าน้องมันต้องยืนกลางอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเราไม่กลัวตรงนี้เลยนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแต่ตัวมันเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเราก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมให้ข้อมูลแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ